Hello everyone, greetings to our audience around the world, including those who are visiting Arts Electronica 2020 online. My name is Su Xing. I will be hosting this session today. This interview will be conducted all in Thai, but don't worry, we have the English subtitles ready for you. I hope you enjoy watching. สวัสดีค่ะสู้ชิงนะคะวันนี้สู้ชิงรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะเราจะมาพูดคุยกับน้องๆจาก spaceth.co นะคะซึ่งทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ spaceth.co นะคะได้ร่วมมือกันกับ Freak Lab ซึ่งเป็น Futuristic Research Cluster ในไทยนะคะแล้วก็พาร์ทเนอร์กับทั้งภาคการศึกษาเอกชนนะคะในการที่จะทำกิจกรรมการสำรวจอวกาศในแบบที่ไม่เหมือนใครค่ะฟังแค่นี้แล้วก็อยากจะรู้แล้วนะคะว่าพวกเขาทำภารกิจอะไรกันแน่นะคะโดยที่สามารถที่จะบอกได้ตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นส่วนผสมของทั้งวิทยาศาสตร์ปรัชญาแล้วก็อวกาศเข้าไว้ด้วยกันเราไปพูดคุยกับน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะทุกคนแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะสวัสดีครับทุกคนผมชื่อพร้อมนะครับเป็นนักวิจัยจาก Freak Lab ครับแล้วก็ตอนนี้ศึกษาอยู่ระดับชั้นม.6 ครับเป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องไบโอทุกอย่างที่เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ครับสวัสดีครับชื่อเติ้ลครับแอดนันนนท์ครับก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็บรรณาธิการของ spaceth ครับแล้วก็โปรเจกต์นี้ก็รับหน้าที่เป็นคนที่ดูภาพรวมของกิจกรรมทั้งหมดแล้วก็การสื่อสารแนวคิดเบื้องหลังอะไรต่างๆของภารกิจนี้ครับสวัสดีครับชื่อปั๊บครับตอนนี้อยู่ม.6 เท่าพร้อมครับก็จะเป็นคนที่รับหน้าที่ด้านเกี่ยวกับโปรแกรมมิ่งแล้วก็งานส่วนอาร์ตบางส่วนของโปรเจกต์นี้ครับแล้วก็เป็นนักเขียนอยู่ที่ spaceth ครับน้องๆยังเด็กกันมากเลยนะคะ เก่งมากจริงๆอยากจะให้ช่วยเล่าภาพรวมของโปรเจกต์นี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างให้น้องเติ้ลเล่าให้ฟังหน่อยครับก็อวกาศเนี่ยมันเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าSpace accessible for everyone ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงอวกาศได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กมัธยมเด็กมหาลัยก็มีโครงการ CubeSat ส่งดาวเทียมส่งอะไรต่างๆขึ้นไปได้แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า MESSI นะครับ MESSI เนี่ยก็ย่อมาจาก Molecular Encoded Storage for Space Exploration ก็คือเป็นชื่อของภารกิจนี้ที่เราทำขึ้นมาครับสิ่งที่เราทำเลยเนี่ยก็คือเราเอาเพลงนะครับความฝันกับจักรวาลของ Body Slam เนี่ยเพลงที่เรารู้จักกันฟังกันเนี่ยมาแปลงเป็นคู่เบสใน DNA นะครับเพื่อที่จะเอาคู่เบสเนี้ยมาทำsynthesize ขึ้นมาเป็น DNA จริงๆนะครับแล้วก็ส่ง DNA เนี้ยเพื่อที่จะขึ้นไปศึกษาพฤติกรรมของมันเวลาที่มันอยู่ในอวกาศก่อนที่จะขึ้นไปบนอวกาศแล้วก็กลับลงมาบนโลกนะครับซึ่งสิ่งที่เราทำเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น DNA storage พี่ซูชิงเคยรู้จัก DNA storage ไหมยังเลยค่ะก่อนที่จะรู้จัก DNA storage เนี่ยน่าจะต้องรู้จักก่อนว่า DNA เนี่ยมันคืออะไรนะครับซึ่งต้นไม่น่าจะอธิบายได้ดีนะครับเรื่องนี้ก็เดี๋ยวเราให้พร้อมอธิบายให้ฟังกันโอเค DNA คืออะไรคะมันเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ขนาดอันนึงแล้ว DNA เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรามองเป็นเหมือนมองเปรียบเทียบนะมันเหมือนเป็นเลโก้ที่มีอยู่4 สีมาต่อด้วยกันเป็นชิ้นยาวๆแล้ว1ชิ้นเนี่ยมันมีชื่อเรียกว่านิวคลีโอไทด์แล้วนิวคลีโอไทด์นึงเนี่ยมันเหมือนเป็นเลโก้ชิ้นใหญ่ที่มาประกอบกันใช่ไหมจริงๆแล้วมันแบ่งเป็น3ส่วนย่อยๆได้ส่วนแรกเนี่ยคือส่วนที่เรียกว่ากลุ่มฟอสเฟตส่วนที่2เนี่ยคือน้ำตาลดีออกซิไรโบสเหตุที่ DNA มันมีชื่อต้นขึ้นว่า D เนี่ยก็เพราะว่าดีออกซิไรโบสเนี่ยครับสุดท้ายเนี่ยก็ประกอบด้วยสิ่งที่เรียกว่า nitrogenous base มันคืออะไร nitrogenous base เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวที่บ่งบอกรหัสของ DNA ได้อย่างเช่นถ้าเป็น DNA เนี่ยอย่างเช่นเป็น A ก็ใช้ adenine ใช้ C ก็เป็นไซทิดีนอะไรประมาณนี้ครับแล้วไอ้ตัวนี้คือตัวที่จะบ่งบอกถึงคาแรคเตอร์ของไอ้นิวคลีโอไทด์ของเราได้ฮะแล้วไอ้ชิ้นพวกนี้เนี่ยพอมาต่อกันเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็น DNA สายเดี่ยวออกมาแล้วอีกสายแล้วจริงๆเนี่ยมัน DNA เนี่ยมันไม่ค่อยชอบอยู่เป็นสายเดี่ยวฮะมันจะมีเพื่อนของมันมาอยู่ด้วยเป็นสายคู่แล้วสายคู่เนี่ยมันจะใช้รหัสเบสที่เป็นรหัสตรงข้ามกับอีกสายนึงฮะประมาณนี้นะครับมันจะประกอบด้วยสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งหมด4แบบ A T C G ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยครับเขาก็สังเกตว่าไอตัวค่าที่แตกต่างกัน4แบบเนี่ยครับเราจะสามารถเอามาเก็บข้อมูลได้ยังไงมันใช้หลักการเดียวกับของคอมพิวเตอร์ครับคือคอมพิวเตอร์จะเก็บข้อมูลได้ทั้งหมด2แบบคือ0กับ1เป็น1บิตแล้วก็ไอตัว1บิตเนี่ยเขาจะเอามารวมกันเยอะๆเป็น8ตัวเป็น1ไบต์หรือว่าที่เอามาต่อกันก็จนเราอาจจะได้ยินชื่อแบบเมกะไบต์กิกะไบต์อะไรเงี้ยครับความจริงมันเกิดขึ้นมาจากข้อมูล2แบบคือ0กับ1ที่มาต่อกันยาวมากๆทีนี้ครับ DNA ที่มันประกอบด้วย4แบบ
เขาคิดว่าไอตัวข้อมูล4แบบนี้ครับถ้าเรามาต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะสามารถเก็บข้อมูลได้เหมือนกันครับก็ที่นักวิทยาศาสตร์ทำเขาก็คืออาจจะเริ่มจากแปลงข้อมูลดิจิตอลเป็น01แล้วทีนี้ครับเราเอา01มาแมปกับตัวที่เป็น DNA อย่างเช่นอาจจะบอกว่า00แทนค่าเป็น A 01แทนค่าเป็น T 10แทนค่าเป็น C 11แทนค่าเป็น G แบบนี้ครับแต่ว่าทีเนี้ยที่มันน่าสนใจคือในของบางอย่างใน DNA มันทำงานยากกว่าในคอมพิวเตอร์เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้มันอาจจะโมเลกุลมันอาจจะสายแตกออกมาได้หรือมันอาจจะผิดเพี้ยนไปได้เขาก็เลยแบบต้องมีการวิจัยต่างๆที่มาร่วมหลาย10 ปีครับเพื่อดูว่าวิธีไหนที่มันจะเก็บให้มันปลอดภัยที่สุดแล้วก็ดีที่สุดถ้าลองถามแบบพื้นฐานเลยนะอย่างพี่ก็จะมีความเข้าใจว่าอย่างเวลาที่เราบอกว่าเราจะส่งเพลงไปอวกาศเนี่ยถ้าหากว่ามันเป็น storage ในแบบที่คล้ายๆกับเป็นคอมพิวเตอร์ทำไมเราถึงไม่ส่งรูปแบบนั้นไปเลยทำไมต้องมา encode เข้า DNA ทำไมเราไม่ส่งแบบ thumb drive ไปหรือว่าเหมือนที่เขาอาจจะเคยทำส่ง CD ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ไหมทำไมต้องมาอยู่ในเป็น DNA storage เพราะว่าผมมองว่ามันคือหัวใจของวิทยาศาสตร์หัวใจของงานวิจัยครับเพราะว่าถ้าเรายังอยู่กับสิ่งเดิมๆเนี่ยครับมันจะทำให้เทคโนโลยีไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าได้คือที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มทำวิจัยเรื่องนี้กันขึ้นมาครับเพราะเขาโฟกัสถึงความสำคัญในอนาคตของการวิจัยด้านbioinformatics วิจัยด้านชีววิทยาที่มาคู่กับคอมพิวเตอร์คอมไซคือเขาเห็นว่าในอนาคตอย่างหนึ่งคือเขาเห็นว่าในอนาคตข้อมูลเราอาจจะเก็บในฮาร์ดดิสก์มันอาจจะเยอะมากๆเราข้อมูลมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมากๆเขาบอกว่า DNA จะสามารถเก็บข้อมูลได้ในขนาดที่เล็กกว่ามากๆแบบนี้ครับค่ะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากที่DNA storage นี้กลับเข้ามาสู่โลกอีกครั้งหนึ่งนั่นคือสิ่งที่เราตั้งคำถามกันอยู่ครับว่ามันจะเกิดการกลายพันธุ์หรือเปล่ามันจะแบบโดนรังสีเข้ามาหรือว่าโดนสภาวะไมโครกราวิตี้ทำให้สาย DNA เปลี่ยนไปหรือเปล่าครับก็คือจะเอามาดูว่าก่อนกับหลังมีความแตกต่างกันยังไงบ้างเผื่อที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นโอเคพอจะเริ่มมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นแล้วจากตอนที่บอกตอนแรกว่าจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับพี่เข้าใจว่าเป็นส่งเสียงเพลงไปอวกาศอะไรแบบนี้จริงๆมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่านั้นนี่อยากจะถามน้องเติ้ลว่างานนี้ค่ะมีใครเข้าร่วมบ้างคะก็จริงๆงานนี้ครับถือว่าเป็นการรวมตัวคนที่ทำงานด้านวิทยาศาสตร์ที่เขาเรียกว่าเป็น Science Frontier นะครับหรือว่าวิทยาศาสตร์ที่เมื่อกี้ที่พี่ซุยชิงถามว่าทำไปทำไมแล้วน้องปั๊บก็ตอบว่าเนี่ยทำเพราะว่ามันอยู่ณจุดที่อยู่ตรง Frontier เนี่ยของมนุษยชาติเนี่ยเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนหรือว่าเป็นจุดที่เรายังรู้เรื่องพวกนี้น้อยอยู่ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดกลุ่มคนที่อยากจะทำเรื่องของ Science Frontier ขึ้นมาซึ่งโปรเจกต์นี้ครับลีดโดย SpaceTH ก็จริงแต่ว่าเราก็ได้รับความร่วมมือได้รับความอนุเคราะห์จากทั้งมหาวิทยาลัยหน่วยงานเอกชนหน่วยงานรัฐบาลโรงเรียน มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็คือเข้ามาจอยกับเราหมดเลยรวมถึงทางพี่เองเนี่ยพอต้นบอกว่าชวนมาทำเนี่ยก็อยากเลยใช่ไหม มันน่าตื่นเต้นมากใช่ครับก็ตอน SpaceTH เนี่ยเป็นคนที่ลีดตัวโปรเจกต์นี้นะครับในพาร์ทที่เป็นเรื่องของการ management การจัดการแล้วก็แนวคิดต่างๆแล้วก็เรามี Mu-Space นะครับซึ่ง Mu-Space เนี่ยเขาเป็นบริษัทอวกาศสัญชาติไทยเหมือนกับเป็น SpaceX เหมือนกับเป็น Blue Origin ของประเทศไทยนี่แหละนะครับMu-Space เนี่ยเขากำลังศึกษาแล้วก็วิจัยเรื่องเกี่ยวกับอวกาศอยู่เทคโนโลยีอวกาศซึ่งทาง Mu-Space เนี่ยเขาก็มีเที่ยวบินที่เขาจองเอาไว้กับจรวด New Shepard ของ Blue Origin ของ Jeff Bezos เนี่ยนะครับแล้วก็เราก็ทาง Mu-Space เนี่ยเขาก็อยากที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเด็กไทยหน่วยงานรัฐบาลเอกชนมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้พื้นที่บนตัวจรวดนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นการสร้างไอเดียสร้างงานวิจัยใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเราก็เลยได้คำชวนให้มาลองทำภารกิจอะไรบางอย่างซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรนะครับแล้วก็เราก็มารู้ตอนที่เราได้คุยกับ FreakLab ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็น Futuristic Cluster Research ในไทยที่เขาพยายามที่จะศึกษาศาสตร์ที่มันอยู่ล้ำหน้ามากๆในอนาคตเนี่ยผลงานของ FreakLab เนี่ยก็ตั้งแต่การทำ 3D print 3D printed food มีแบบชุดฮอร์โมนที่สามารถบ่งบอกแบบความพร้อมในการแบบอะไรผสมพันธุ์ของมนุษย์พูดอย่างนี้ดีกว่า
เป็นใช้หอยเป็นเซ็นเซอร์ดูความสกปรกของน้ำแล้วก็มาคอมโพสเป็นเพลงอีกอะไรประมาณเนี้ยฮะเนี่ยครับงานสไตล์เขาก็จะทำอย่างนี้ พอมาเจอกันว่าเราอยากจะทำงานด้านอวกาศ ก็เลยมาจอยกันเลยว่าโอเคเรามี3เจ้านี้แล้วที่พร้อมที่จะเข้ามาทำงานกันมี Space TH ที่เรารู้วิธีการสื่อสารว่าเราจะทำไงให้อวกาศมันเข้าถึงคนรุ่นใหม่อะเข้าถึงคนที่แบบฉันไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอวกาศเลยฉันรู้สึกว่าอวกาศมันไกลตัวมากๆเราจะดึงอวกาศมาใกล้ตัวได้ยังไงนี่คือสิ่งที่ Space TH ทำได้ดีนะครับสิ่งที่ Mill Space ก็คือดูเรื่องของวิศวกรรมเทคโนโลยีต่างๆการจัดจองไฟลท์จรวดการทำงานด้านวิศวกรรม material ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญมากๆนะครับแล้วก็ทาง Freak Lab เนี่ยเขาก็จะมีไอเดียมีวิธีการคิดอะไรที่แปลกๆที่สุดท้ายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่า anti disciplinary เนี่ยมันคืออะไรนะครับมี3เจ้านี้แล้วยังไม่พอเพราะว่างานนี้ที่เราทำเนี่ยเป็นงานใหญ่ระดับโลกนะครับแล้วก็มีเรื่องของศาสตร์ขั้นสูงอย่าง synthetic biology นะครับเราก็เลยได้ mentorship นะครับเป็นทีมของเราที่อยู่ที่ MIT Media Lab นะครับซึ่งเป็นแหล่งที่เกิดนวัตกรรมอะไรต่างๆขึ้นมากมายที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน Street View จอสัมผัสอะไรพวกนี้เนี่ยครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ MIT Media Lab นะครับก็เลย4เจ้านี้ร่วมกันจับมือกันแล้วเราก็ไปชวนเพื่อนๆของเราที่เป็นมหาวิทยาลัยสถาบันวิจัยต่างๆเนี่ยมาช่วยกัน contribute โปรเจกต์นี้ให้มันเกิดขึ้นคราวนี้ขอถามรายละเอียดของโปรเจกต์นี้เพิ่มเติมว่าแผ่นภาพที่ส่งขึ้นไปเป็นเชิงสัญลักษณ์เนี่ยค่ะสิ่งนี้เนี่ยมีความหมายว่ายังไงบ้างน้องปั๊บก็แผ่นภาพที่เราส่งขึ้นไปก็หน้าตานี้เลยคล้ายๆแบบนี้เลยแต่ของจริงจะมีกรอบสี่เหลี่ยมอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีเทคนิดหน่อยอันนี้เล่าให้ฟังได้ใช่ไหมคะที่มาที่ไปของทำไมต้องเป็นภาพนี้อันนี้ผมคิดขึ้นมากับพี่ที่ Media Lab ครับชื่อพี่พีพีเป็นนักวิจัยไทยที่ Media Lab คือมันเริ่มมาจากการที่เรามองว่าเรามาตีความเพลงความฝันกับจักรวาลใหม่ว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะสื่อเรื่องอะไร คือเราคิดถึงการก้าวข้ามวันเดอรี่ของมนุษย์คือการตั้งความฝันการตั้งความฝันอะไรเงี้ยครับอันนี้พี่พีพีเขาก็บอกว่ามันเหมือนกับการที่มนุษย์เราเนี่ยครับอยู่ในกรอบแต่ขนาดเดียวกันก็พยายามเอื้อมมือออกไปมันก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของวิสูเวียนแมนครับเป็นรูปภาพของเลโอนาร์โด ดาวินชีครับก็หลายคนอาจจะเห็นที่เป็นในบางจุดใช่ครับมนุษย์ที่มีแขนยื่นออกไปเขาบอกว่าการที่เรายื่นมือออกไปครับมันเหมือนกับเรามีกรอบอะไรสักอย่างอยู่แล้วเราพยายามเอื้อมมือขึ้นไปแล้วความจริงวิสูเวียนแมนก็คือมันจะหันหน้าตรงๆเราเปลี่ยนให้มันหันหน้าไปด้านข้างแล้วก็จะเห็นเป็นตัววงกลม2อันนี้เราแทนถึงดวงจันทร์กับดาวอังคารที่จะเป็นจุดมุ่งหมายต่อไปของเราคือแบบหันหน้ามองไปทางข้างบนแล้วก็ข้างๆมองออกไปในอวกาศเหมือนหันหน้ามองฟ้าออกไปอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็มันก็จะมีสัญญาทางคณิตศาสตร์หลายอย่างแบบเรื่องอัตราส่วนเรื่องอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เห็นที่เป็นเส้นตรงกลางก็คือเราเปลี่ยนจากพันธุกรรมของมนุษย์ที่เป็น DNA มาสู่การเป็นเพลงความอาจจะเป็นความยุ่งเหยิงอาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นวัฒนธรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาครับเหมือนกับเราก้าวข้ามข้อจำกัดทางชีววิทยาของเราในการที่จะสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วทำไมต้องเป็นเพลงความฝันกับจักรวาลคะคืออาจจะยังมีบางคนที่ยังไม่เคยได้ฟังแล้วไม่รู้ว่าเนื้อเพลงเกี่ยวกับอะไรมีเนื้อหาอะไรบ้างอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังได้ไหมคะว่าทำไมต้องเลือกเพลงนี้น้องเติ้ลก็ได้ก็พี่ตูนครับก็ได้คุยกับพี่ตูนเขาก็บอกว่าจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่ตูนเขาชอบมากเลยอะไรที่มันทำให้เราต้องมาอยู่ตรงนี้ใครที่เขียนชีวิตของเรามีอะไรเกิดขึ้นมากมายในชีวิตของเราใครมันเป็นคนที่กำหนดอันนี้ขึ้นมานะครับซึ่งมันก็คือการยิงคำถามมาแหละแต่มันก็มีการมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเหมือนกันอย่างเช่นในเพลงเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแต่อย่างน้อยใครคนนั้นก็ยังคงเหลือไว้ซึ่งความฝันใช่ซึ่งเรารู้สึกว่าตรงนี้มันแบบเฮ้ยมันจริงอะแม้ว่าธรรมชาติแม้ว่าเราจะถูกสร้างมาโดยธรรมชาติหรือเปล่าหรือมีใครที่มาขีดเขียน DNA ของเรากำหนดให้เราเป็นแบบนี้เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เรายังมีอยู่เนี่ยก็คือความหวังยังมีความฝันไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาวะที่ทุกข์ยากแค่ไหนอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่ามันหมดหวังมากๆเนี่ยมันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่เป็นแสงเล็กๆอยู่ในตัวเราว่าเฮ้ยเรายอมไม่ได้เราจะต้องพุ่งทะยานขึ้นไปอะไรที่เป็นอุปสรรคเราต้องก้าวข้ามให้ได้อวกาศโลกที่ในเพลงเขาเปรียบเอาไว้ว่าโลกเนี่ยมันเหมือนเป็นคุกสีครามเนาะท่ามกลางความฝันที่มืดมิดเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมเราจะต้องอยากที่จะออกนอกโลกเหลือเกินอยากที่จะอยู่นอกเหนือจากกรอบที่
มันถูกเซตเอาไว้แล้วว่าในจักรวาลเนี่ยว่าเราเกิดขึ้นมาตรงนี้ในหนัง Interstellar เขายังบอกเลยว่ามนุษย์เกิดขึ้นบนโลกแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องตายอยู่ที่โลกดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำแล้วก็สิ่งที่เพลงความฝันกับจักรวาลเขาเล่าเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นคำถามไปสู่ผู้สร้างของเราขึ้นมาซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะมองไปในเชิงศาสนาก็ได้มองเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์ก็ได้ว่านี่ไงมันเป็นเพราะว่า DNA เนี่ยเขาเขียนมาไว้อย่างนี้ธรรมชาติมันกำหนดมาเป็นอย่างนี้มี natural selection มีการเกิดวิวัฒนาการต่างๆขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะมองในเชิงของวิทยาศาสตร์หรือว่ามองในเชิงของศาสนาในเชิงของปรัชญาสุดท้ายสิ่งที่มันเป็นจุดร่วมกันเนี่ยก็คือความหวังแล้วก็ความฝันการที่มนุษย์อยากจะก้าวข้ามที่ตัวเองอยู่แล้วก็ไป explore ดินแดนใหม่ๆซึ่งอันนี้คือไอเดียหลักของมิชชั่นของเราจริงคือที่บอกอะครับไอตัวรูปนี้ของจริงมันจะมีเป็นตัวหนังสืออยู่กรอบเป็น4ด้านด้วยคือมันก็มาจากที่พี่เติ้ลพูดเมื่อกี้แล้วครับด้านล่างเราเขียนไว้ว่า cogito ergo sum ที่เป็นโค้ดของเดการ์ตที่เป็นนักปรัชญานักคิดเมื่อก่อน I think therefore I am ก็คือแบบหรือว่าเราจะมีอยู่เป็นชีวิตของเราเพราะว่าเราคิดขึ้นมาเราเล่ามาใส่ไว้ด้านล่างคือเหมือนกับว่ามนุษย์เรายืนอยู่บนฐานของความคิดของเราขณะเดียวกันด้านบนเราเขียนว่าad astra per aspera คือ true hardship to the star มันเหมือนกับการที่เราค่อยๆฝ่าความยากลำบากของชีวิตเราไปสู่ดวงดาวครับก็เมื่อก่อนคำพูดนี้อาจจะเป็นโดยในนะครับแต่ตอนนี้มันก็แบบเป็นความเป็นจริงขึ้นมาแล้วที่แบบเราพยายามจะไปดาวดวงอื่นไปสู่ดินแดนใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นส่วนด้านซ้ายกับด้านขวาจะเป็น2 ท่อนที่เราชอบจากเนื้อเพลงของความฝันกับจักรวาลครับอันนึงคือแต่อย่างน้อยใครคนนั้นก็ยังเหลือไว้ซึ่งความฝันก็คือเหมือนกับการที่เราพูดถึงเรื่องความคิดของเรากับอีกอันนึงคือหากโลกใบนี้มืดมนแค่ไหนค่ำคืนยังมีแสงดาวก็เหมือนกับการที่ขณะที่แบบทุกอย่างมันดูยากลำบากไปหมดก็คือขอให้เราแบบมีความหวังสู้ต่อไปพี่ว่าสิ่งที่สวยงามมากๆสำหรับโครงการนี้ก็คือปกติแล้วเวลาพูดถึงวิทยาศาสตร์กับอวกาศเราก็จะมีแต่ตัวเลขมีแบบสาระต่างๆที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทั้งหมดแต่ว่าในขณะเดียวกันโปรเจกต์นี้เปิดพื้นที่ให้ว่าเราสามารถนำการตีความเหมือนเมื่อกี้ที่บอกมีศิลปะเข้ามาได้หรือแม้กระทั่งเนื้อเพลงที่อาจจะถูกตีความไปได้ว่ามันเป็นความเชื่อทางศาสนาแต่ก็ยังมีพื้นที่อยู่ในโครงการที่เป็นภารกิจอวกาศในครั้งนี้ด้วยมันเป็นแบบการรวมกันที่แบบมีความกลมกล่อมมากๆโอเคตอนนี้ได้เห็นภาพแล้วว่ามันจะมีเป็นทั้งเพลงทั้ง DNA ทั้งแผ่นภาพเชิงสัญลักษณ์คราวนี้พี่อยากจะให้อธิบายให้ฟังในเชิงปฏิบัติหน่อยว่าเราเอาเพลงใส่เข้าไปใน DNA ยังไงก็จากที่เล่าเรื่อง DNA storage ไปเมื่อกี้นะครับว่ามันเริ่มมาจากคอนเซปต์ของการแมปข้อมูลดิจิตอลเข้าไปสู่ใน DNA ขั้นตอนที่เราทำครับอย่างแรกคือโจทย์ที่พี่เติ้ลให้ผมไว้คือจะทำยังไงให้แบบสายมันสั้นแล้วมันแบบเก็บใจความของเพลงได้ตอนแรกเราคิดว่าเราจะส่งเป็นเอา MP3 ใส่ DNA ไปเลยไหมอะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็ลองคำนวณกันดูว่ามันจะต้องใช้เยอะแค่ไหนซึ่งก็ดูไว้ว่าในเวลา5 วินาทีครับเราอาจจะต้องใช้เป็นหลักหมื่นถึงหลากหลายหมื่นเบสครับแต่ว่าแบบโจทย์ตอนแรกที่ได้ไว้ก็คือแบบจะสัก500ได้ไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่าข้อจำกัดคืออะไรรู้ไหมครับข้อจำกัดคือวงเงินบัตรเครดิตครับ ตอนนี้มันก็อาจจะดูแพงครับแต่ว่ามันก็เหมือนกับดิสข้อมูลเมื่อก่อนที่แบบข้อมูล5 เมกะไบต์เราใส่แบบเป็นตู้ใหญ่ๆมาอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้แบบข้อมูล2 เทราไบต์เราอาจจะเห็นเป็น SD card เล็กๆมันก็เรามองว่ามันเหมือนกับ DNA ครับตอนนี้มันอาจจะดูแพงแต่ถ้าเราวิจัยแบบนี้ไปเรื่อยๆในอนาคตมันก็อาจจะเป็นฟรอนเทียร์ใหม่ของเราในการเก็บข้อมูลได้แล้วอย่างนี้พอตีกลับมาเป็นระยะความยาวของเพลงเนี่ยมันจะไปเหลืออยู่ที่กี่วินาทีนะคะนั่นแหละครับที่คิดว่าน่าสนใจคือเราตัดไปแล้วเราใส่เวฟซาวด์ไม่ได้เราคิดว่าเราจะใส่รูปแบบไหนของเพลงเข้าไปดีเราลองเปลี่ยนเป็นโน้ตเพลงดูครับแล้วเราลองใช้หลายๆคอมบิเนชันดูว่าเราจะเก็บโน้ตยังไงแบบดนตรีสากลแบบบรรทัด5 เส้นดูดีไหมจนมาถึงวิธีการที่แบบผมก็คิดขึ้นมาให้มันเก็บได้สั้นที่สุดจาก10,000 กว่าเบสแพร์ในรูปของไฟล์ MP3 ที่เก็บได้5 วินาทีผมเปลี่ยนเหลือเป็นตัวโน้ตอย่างเดียวที่เอามาย่อเหลือประมาณ600-700 เบสแพร์ให้มันเก็บได้ทั้งเพลงครับก็คือวิธีการจริงๆของมันก็คือเราลองเอาตัวโน้ตมาติดกับ Octave แล้วมาเปลี่ยนเป็น
ศูนย์แบบ binary ก่อนเป็น001อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการตีความอาจจะคล้ายๆตัวอักษรในคอมพิวเตอร์ที่เขาจะเก็บจาก001เป็นฟอร์มที่กำหนดไว้อะไรอย่างนี้แล้วก็ผมได้แรงบันดาลใจจากตัว repeat note ของดนตรีสากลครับก็คือเราอาจจะเห็นว่าในโน้ตดนตรีบางอันมันจะมีเป็นสัญลักษณ์ว่าท่อนนี้เล่นซ้ำนะอะไรอย่างนี้ผมเอามาสร้างเป็นอัลกอริทึมที่มาดูว่าตัวไหนที่เราตัดให้มันเล่นซ้ำแล้วมันจะลดขนาดไซส์ได้มากที่สุดครับ อันนี้น้องปั๊บจำเป็นต้องมีความรู้เรื่องดนตรีด้วยใช่ไหมคะ ก็คือความจริงผมเล่นเปียโนอยู่นิดหน่อยครับก็แต่ก็ต้องกลับไปศึกษาทฤษฎีใหม่ก็คือเราได้2ขั้นแล้วเราเปลี่ยนโน้ตดนตรีให้มันย่อให้มันสั้นลงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้โดยใช้ตัวสัญลักษณ์ซ้ำแล้วอย่างที่2คือเราเอาโน้ตดนตรีเนี่ยมาเปลี่ยนเป็น010101เป็น binary แบบในคอมพิวเตอร์อย่างที่3คือเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มันปลอดภัยเพราะอย่างที่บอกว่า DNA เนี่ยครับมันมีข้อจำกัดเรื่องของการ mutation การเปลี่ยนแปลงไปเราเอามาใส่อัลกอริทึมที่ในเปเปอร์เก่าๆเขาเขียนเอาไว้ว่าวิธีการนี้จะทำให้เก็บ DNA ได้ปลอดภัยมากขึ้นคือเราจะสร้างใช้คณิตศาสตร์ข้อมูลเราจะใช้สมการทางคณิตศาสตร์ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ในการเอาข้อมูล01เนี่ยครับมาคูณกับค่าอีกสักค่าหนึ่งเพื่อให้ได้เป็นคำตอบเซตหนึ่งแล้วเอาคำตอบเนี่ยครับไปแปะไว้หลังข้อมูลต้นฉบับเราเขาเรียกว่า error correction code ครับเป็นวิธีการเดียวกับที่ในแผ่น CD หรือใน QR code เขาใช้ทำให้แบบเวลาแผ่น CD มีเส้นขีดข่วนไม่เยอะมากมันก็ยังพออ่านได้ข้อจำกัดต่อไปของการเป็น DNA ครับมันจะมีข้อจำกัดว่าอย่างเช่นข้อมูลของเรามันอาจจะมี00000หรือ11111ติดกันเยอะมากซึ่งเวลาแปลงเป็น DNA แล้วเนี่ยครับถ้า DNA มันมีตัวอย่างเช่น A หรือ T ติดกันเยอะมากๆมันจะมีความพันธะของมันจะไม่ค่อยแข็งแรงวิธีการที่เขาใช้ที่ผมเอามาประยุกต์ก็คือเราจะสร้างตัวเลขที่คล้ายๆ random เนี่ยครับมาเป็นความยาว010101เท่ากับความยาวของข้อมูลที่เราอยาก encode เข้าไปแล้วเราเอาไอ้ตัว2ตัวเนี้ยครับมากระทำการทางโลจิกกันด้วยวิธีการชื่อ XOR ซึ่งอย่างที่บอกคือมันจะดูทีละตัวครับอย่างเช่นข้อมูลต้นฉบับเราเป็น1ข้อมูลที่เราเหมือนจะ random ขึ้นมาเป็น1เหมือนกันมันจะได้เป็น0คือตัวเหมือนกันถ้ามันเป็นตัวเหมือนกันค่าที่มันออกมาจะได้0แต่ถ้าค่าที่มันต่างกันมันจะออกมาได้1ครับแล้วก็มันก็จะได้สายที่เขาคำนวณเวลาว่าความน่าจะเป็นที่มันจะมีตัวติดกันมันจะค่อนข้างน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเราทีเนี้ยครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอาไอ้ตัวเลข0101ที่ได้มาแมปกับสาย DNA ครับเป็นอย่างเช่น00เป็น A 01เป็น T มันก็จะได้เป็นสาย ATCG ออกมาแล้วก็อันนี้เป็นส่วนของผมครับแล้วหลังจากนี้ผมก็ส่งให้พร้อมที่เป็นทำงานด้านชีววิทยาโดยตรงเอาไปทำอย่างอื่นต่อครับก็พอผมได้ไอ้ยาวๆมาจากปั๊บเนี่ยคือจริงๆแล้วอะสายยาวๆเนี่ยสิ่งที่พอมมาทำก็คือพอมมาตัดแบ่งเป็น3ท่อนพอผมอยากรู้ว่าพอพอมมาตัดเป็น3ท่อนเนี่ยผมจะสามารถเอามาประกอบกลับเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วทีนี้เนี่ยมันก็แบ่งเป็นการทดลองเนี่ยมันก็โดนแบ่งเป็น2ส่วนแล้วส่วนหนึ่งก็คือพร้อมจะเอาไอ้ที่โดนตัดอยู่แล้วไม่ประกอบเนี่ยขึ้นไปบนอวกาศแล้วให้มันไปโดนอะไรไม่รู้จากอวกาศทั้งหมดไมโครแกรวิตี้รังสีโน่นนี่นั่นแล้วก็ลงมาแล้วดูว่าพอมาข้างล่างเนี่ยมันประกอบได้ไหมอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือพร้อมประกอบบนโลกก่อนใส่หลอดทดลองแล้วก็เอาขึ้นไปดูบนอวกาศแล้วเสร็จแล้วเอามาดูว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วทีนี้เนี่ยวิธีที่เราใช้ในการประกอบ DNA เนี่ยมันมีชื่อว่า Gibson Assembly ครับวิธีการทำงานของ Gibson Assembly เนี่ยก็คือมันจะมีพวกเอนไซม์เดี๋ยวก่อนที่เราจะลงไปกว่านี้ก็คือเอนไซม์เนี่ยมันเหมือนเป็นแขนหุ่นยนต์เล็กๆที่อยู่ในร่างกายเราครับคือทุกเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยมันถูกประกอบถูกสร้างขึ้นมาหรือแบบกลไกทุกอย่างเนี่ยมันทำด้วยเอนไซม์ทั้งนั้นเลยครับก็คือมันเหมือนเป็นแขนหุ่นยนต์เล็กๆลองนึกภาพแบบโรงงานรถเทสลาอย่างเงี้ยก็คือมันจะดึงชิ้นส่วนอะตอมนึงออกแล้วอีกอันนึงมันประกอบใหม่มันจะเหมือนเป็นโรงงานเล็กๆในร่างกายเราครับเอนไซม์พวกนี้เนี่ยที่ใส่ไปในชุด Gibson Assembly เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่การตัด DNA ออกบางส่วนเพื่อที่ให้มันเนี่ยมาไอ้2ชิ้นเนี่ยมาประกอบติดกันได้ฮะอีกส่วนหนึ่งของการทดลองเนี่ยก็คือเราไม่ได้แค่เอา DNA เนี่ยที่ตัดเฉยๆให้ยังไม่ตัดกับที่ประกอบแล้วเนี่ยขึ้นไปบนนั้นเฉยๆแต่คือเราเอาส่วนหนึ่งเนี่ยใส่เกลือเข้าไปด้วยเกลือโซเดียมคลอไรด์เหมือนที่เรากินแบบทุกวันเนี่ยนะฮะคือเท่าที่ไปศึกษามานะครับ
การที่ใช้เกลืออยู่ผสมอยู่กับ DNA เนี่ยมันจะช่วยทำให้ DNA เนี่ยมันมีความหนืดในสารละลายมากขึ้นทำให้ DNA เนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนรังสีทำลายได้ยากขึ้นนิดนึงนะฮะทีนี้เนี่ยส่วนที่2ของการทดลองเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับ DNA ส่วนนั้นแล้วแต่มันจะเกี่ยวกับการเอา DNA คือลักลอบมันเหมือนเป็นการดูว่าเราจะมีวิธีไหนเพื่อที่จะลักลอบ DNA ขึ้นไปบนอวกาศได้บ้างก็คือเหมือนว่าสมมุติแบบเนี่ยแบบมันจะมีแบบนักจะก่อจารกรรมอย่างเงี้ยแล้วเอา DNA โคโรนาไวรัสอย่างเงี้ยใส่เข้าไปในหลอดการทดลองเนี่ยแล้วเอาขึ้นไปเนี่ยเขาจะใช้วิธีไหนได้บ้างนอกจากแบบอาจจะใช้หลอดทดลองหรือประมาณนี้ทำให้มันดูเนียนๆนะครับเราก็เลยลองเอา DNA ที่เราประกอบได้เนี่ยส่วนหนึ่งไปหยดบนวัสดุแปลกๆอย่างเช่นชิ้นส่วน 3D printer เพราะในอนาคตเนี่ย 3D print เป็นอะไรที่น่าเป็นเทคโนโลยีที่เริ่มใช้แพร่หลายมากขึ้นแล้วในอนาคตโดยเฉพาะในอวกาศเนี่ยก็ต้องมีการแบบเอาชิ้นส่วน 3D print ขึ้นไปอยู่แล้วอีกอันนึงเนี่ยก็คือคอตตอนเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ใส่เสื้อผ้าเนาะก็เลยทำการหยด DNA บนคอตตอนเพื่อเหมือนกับว่าเนี่ยเนียนๆเพราะว่าเวลา DNA เนี่ยมันซึมไปแปะวันนี้แล้วเนี่ยมันก็จะดูเหมือนเป็นแค่น้ำหยดใช่ไหมไม่มีใครเห็นอะไรหรอกถัดไปเนี่ยก็คือเราใช้แผ่นไมล่าเนี่ยมันเหมือนเป็นวัสดุที่เอาไว้หุ้มยานอวกาศอยู่แล้วก็คือเหมือนกับว่าเราหยดเหมือนเราเอา DNA เนี่ยหยดลงไปบนยานอวกาศแล้วก็เอาขึ้นไปบนนอกโลกนั่นเองและสุดท้ายเนี่ยผมว่าอันนี้พีคสุดก็คือเราเอา DNA เนี่ยไปหยดไว้บนทองคำเปลวครับคือทองคำเปลวเนี่ยหมายความว่าไงก็คือมันเหมือนเป็นทองคำเปลวที่เราไปแปะบนพระครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ ก็คือถ้าเขาแบบบอกว่าเนี่ยจะตรวจพระด้วยไม่ได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดศาสนาแล้วนะคุณห้ามทำอย่างนี้แล้วก็เนียนๆแล้วก็ขึ้นเครื่องไปได้แล้วสุดท้ายคนบนเครื่องก็ตายเพราะโคโรนาไวรัสนั่นเองก็เนี่ยครับก็คือส่วนของที่ผมทำทั้งหลายทั้งแหล่ครับเวลาที่เราจะส่งของไปในอวกาศเนี่ยค่ะมันไปในรูปแบบไหนคะไปในกล่องในแก้วในพลาสติกมันไปยังไงจริงๆต้องบอกว่าการส่งของขึ้นอวกาศเนี่ยเป็นอะไรที่ยุคนี้เรียกว่าง่ายแต่ก็ไม่ได้ง่ายถึงขนาดที่ว่าอยู่ดีๆอยากจะใส่ถุงขึ้นไปได้เลยนะครับอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ามันก็คือในจรวดเนี่ยมันก็จะมีหรือว่าในยานอวกาศเนี่ยมันก็จะมีการทดลองของคนอื่นเขาอยู่ด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่ DNA ของเราไปเนี่ยเป็นของเหลวอะแล้วคือเกิดไปแตกขึ้นมาเนี่ยไปเปื้อนของเขาพังอีกนะครับก็สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือเรา develop สิ่งที่เรียกว่าเป็น payload เนี่ยก็คือตามชื่อเลยว่าลักษณะของมันก็จะเป็นเหมือนกับกล่องเนาะขนาดที่เราได้มาเนี่ยเป็นขนาด10 คูณ 10 คูณ 10ก็เท่านี้เองนะครับเดี๋ยวถ้าดูในรูปเนี่ยก็จะพบว่ามันเป็นกล่องที่ถ้าไม่บอกก็จะไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยคือจะถูกส่งขึ้นไปบนอวกาศนะครับแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยเราพัฒนาขึ้นมาโดยใช้เทคนิคก็คือ 3D print เพราะว่าเราไม่สามารถอยู่ดีๆไปเดินตามตลาดแล้วก็บอกว่าขอซื้อกล่องส่งของไปอวกาศหน่อยไม่ได้นะครับก็องค์ความรู้พวกนี้เนี่ยก็ถือว่าก็พัฒนาโดยวิศวะไทยนะครับวิศวกรของไทยจาก Freak Lab เนี่ยก็มาช่วยในการพัฒนาตัวกล่อง payload ตรงนี้ซึ่งเราก็ได้พัฒนาตัวกล่องเนี้ยให้มันมีความสวยงามด้วยแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับมีการต่อไฟเข้ามาเพราะว่าเราต้องการที่จะบันทึกภาพบันทึกน้องไดโนเสาร์ที่เราติดขึ้นไปเนี่ยมันจะได้เห็นมันลอยๆเนาะครับก็เป็นองค์ความรู้ที่น่าสนใจมากๆเลยอย่างหนึ่งนะฮะในการ 3D print ตัวกล่องหรือว่าตัว payload เนี่ยเพื่อที่จะส่งขึ้นไปบนอวกาศแล้วก็ทำโดยวิศวกรไทยน้องต้นคาดหวังว่าการทำโปรเจกต์ในครั้งนี้เนี่ยจะได้ผลตอบรับจะได้เอาคำแบบไหนมาบ้างจริงๆต้องบอกว่าเอาคำที่มันจะเกิดกับงานภารกิจอันนี้ครับก็คือมันมีทั้งในแง่ของที่เป็นวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ไซแอนซ์แล้วก็ synthetic biology แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ต้นมองเลยเนี่ยก็คืองานนี้เนี่ยตัวแปรสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่คนแล้วก็กระบวนการคิดนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเนี่ยการทำงานอวกาศเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่านักวิจัยต้องใส่เสื้อกาวหรือต้องเป็นนักบินอวกาศอย่างเดียวจริงๆเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วว่าตั้งแต่ SpaceTH ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้อยากให้คนมองว่าอวกาศมันเป็นเรื่องของนักบินอวกาศเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์อวกาศมันเป็นเรื่องของทุกคนแล้วทุกคนเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้หลังจากจบโปรเจกต์เนี่ยครับเราตั้งใจที่จะให้ทุกอย่างที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมัน Open Source หมด Open Source ตัวโค้ดอัลกอริทึมที่เราทำขึ้นมา Open Source วิธีการคิดกระบวนการคิดในการได้มาซึ่งงานนี้ Open Source ตัว paper ต่างๆที่เราจะไป contribute วงการวิทยาศาสตร์ต่อ
และที่สำคัญเลยก็คือเราอยากที่จะใช้พื้นที่สื่อของ Space TH เนี่ยในการที่จะกระจายองค์ความรู้นี้เพื่อที่จะอินสไปร์เด็กๆไม่ใช่แค่เด็กๆแต่ว่าอินสไปร์คนที่อาจจะอยู่ในอินดัสทรีที่เป็น non space หรือว่าไม่ได้ทำงานด้านอวกาศมาก่อนอาจจะอยู่ในสายงานการออกแบบศิลปะหรืออาจจะเป็นนักดนตรีทุกคนนะสามารถที่จะเข้ามาขีดเขียนบนแคนวาสที่เป็นอวกาศนี้ได้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะมอบให้ทุกคนโดยที่ใช้พวกเราแล้วก็ภารกิจนี้เป็นตัวกลางครับทีนี้อยากจะปิดท้ายด้วยการที่ถามทั้ง3คนนะคะว่าได้เห็นได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการที่เข้าร่วมโปรเจกต์ในครั้งนี้เริ่มจากน้องพร้อมก็ได้ค่ะถ้าสำหรับผมนะผมว่าโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์แรกตั้งแต่ที่ผมแบบมาสายในเรื่องการวิจัยทั้งหลายทั้งแหล่เป็นนี่คือโปรเจกต์แรกหรือมิชชั่นแรกที่ผมทำได้สำเร็จจริงๆนะครับก็คือตอนวันนั้นน่ะที่ผมอยู่กับพี่เติ้ลอยู่กับปั๊บอย่างเงี้ยก็คือตอนที่ดูรีซัลต์แบบเทสออกมาแล้วเนี่ยมันได้นี่คือแบบโอ้โหวิ่งลั่นแลบเลยครับจนแบบเขาต้องบอกให้เงียบหน่อยฮะกว่าเราจะมาถึงกว่าแบบมนุษยชาติจะมาถึงตรงนี้ได้นี่ก็คือแบบผิดพลาดเลยมาเยอะมากแบบก็เข้าใจตรงนี้แบบลึกๆเลยฮะน้องปั๊บล่ะคะผมรู้สึกว่าผมได้รู้เรื่องราวของวงการวิทยาศาสตร์ในไทยรวมถึงความมุมมอง mindset ที่เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นครับคือตอนที่ผมเริ่มทำอัลกอริทึมเนี่ยครับแบบผมก็มีไปอ่านเปเปอร์ไปอ่านอะไรผมก็แบบเห็นเริ่มจากคำพูดที่ดังมากในสายวิทยาศาสตร์ว่า on the shoulders of giants ที่แบบเหมือนกับว่าเราได้ค่อยๆเหยียบแบบไหล่ของคนยุคก่อนเพื่อก้าวขึ้นมาสู่อะไรที่มันใหม่มากกว่าผมก็รู้สึกเหมือนแบบเดียวกันครับคือแบบเรากำลังค่อยๆก้าวจากยุคอดีตเข้าไปสู่ฟรอนเทียร์ที่กำลังไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่แบบเราเหมือนพยายาม empathize คุณค่าของสายวิทย์ในงานนี้ค่ะส่วนของน้องเติ้ลเนี่ยเหมือนที่ได้พูดไปเมื่อกี้ว่าจริงๆภารกิจของ Space TH เนี่ยก็อยากจะทำให้คนไทยมีความสนใจในเรื่องอวกาศเพิ่มมากขึ้นซึ่งพี่รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราก็มาได้ระดับหนึ่งเลยนะหลังจากนี้เราเริ่มเห็นว่าคนไทยมีความตื่นตัวเรื่องอวกาศกันมากขึ้นซึ่งหลังจากโปรเจกต์เมสซี่นี้ไปอีกเนี่ยคนไทยทุกคนก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราเกี่ยวข้องกับอวกาศได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าจะทำ DNA storage ยังไงเราจะเอายาวๆไปตัดสั้นๆได้ยังไงจริงไหมเราก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำรวจอวกาศได้ทุกวันนี้เราอาจจะมองว่าอวกาศมันเป็นเรื่องที่ดูแอดเวนเจอร์เนาะดูเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ดูน่าจะไปกับศิลปะได้ยากน่าจะไปเกี่ยวกับกีฬาได้ยากน่าจะไปเกี่ยวกับปรัชญาได้ยากน่าจะไปเกี่ยวกับนู่นนี่ได้ยากไปหมดเลยแต่ว่าณวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเราไปอยู่ถึงอนาคตแล้วเรามองย้อนกลับมาเราจะพบว่าเฮ้ยอวกาศเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดนี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะสื่อแล้วก็การที่ได้มาทำงานนี้เนี่ยครับมันเหมือนกับว่า Space TH เนี่ยก็ทำหน้าที่ในการสื่อสารด้านอวกาศอยู่แล้วการที่ตัวเต้นได้มาทำเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราได้เข้ามา embody ได้เข้ามาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่คนทำงานจริงๆเขาอยู่กันเราก็ได้ข้อคิดอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเราที่เดี๋ยวเราจะต้องส่งมอบให้กับสังคมแล้วก็ประเทศไทยรวมถึงมนุษยชาติเนี่ยในการที่จะเอาองค์ความรู้พวกนี้มาสร้างประโยชน์ต่อไปเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะทำให้มองภาพว่าอวกาศนี้เป็นเหมือนกับผืนผ้าใบใหญ่ที่ทุกคนก็สามารถนำในส่วนของตัวเองเนี่ยไปแต่งแต้มได้เป็นวิทยาศาสตร์ก็ตามคณิตศาสตร์หรือว่าดนตรีปรัชญาทั้งหมดก็มีพื้นที่ให้มันอยู่เนาะซึ่งก็เป็นกำลังใจให้กับในโปรเจกต์นี้นะคะแล้วก็หวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรที่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจที่จะต่อยอดไปในอนาคตได้ขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากนะคะน้องพร้อมน้องเติ้ลน้องปั๊บขอบคุณค่ะ Alright, that's it for the session today. Thank you for watching.